วัสดีครับเมื่อนี้ก็จิมารีวิวพินนะครับผมเป็นพินไฟฟ้านะครับผม3 สาย15 เฟรตนะครับผมสเปคนะครับดองสีทองปิกอัพอาร์เทคนะครับผมแล้วก็1 โทน1 โวลูมสวิตช์ตัดคอยนะครับผมเดี๋ยวมาบครับต่อข้อครับผมมีนี่นะครับมีที่กดสายนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องจานไข่นะครับผมมารีวิวไล่สุดเสน่ห์เป็นไล่สุดเสน่ห์รีวิวเสียงภาพร่วมไปฟังนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับผม